ดีค่ะนี่คือ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะถือได้ว่าประเด็นข้อพิพาทไปเจอหมุดสปก.ในพื้นที่ป่าเขาใหญ่นะคะณตอนนี้เนี่ยมันจบเหมือนกับปลายทางยังไม่จบนั่นก็คือตอนนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาคุยกันนะคะแล้วก็ให้รอว่าในอีก2 เดือนข้างหน้าเนี่ยคณะกรรมการวันแมปเนี่ยจะมีแผนที่เดียวเพื่อหาข้อยุติประเด็นเรื่องของพื้นที่สปก.แล้วก็พื้นที่ป่าเขาใหญ่เรื่องนี้จบอย่างไรวันนี้เราหาคำตอบพร้อมกันนะคะต้อนรับแขกรับเชิญนะคะคุณดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสวัสดีค่ะสวัสดีครับประเด็นเรื่องป่าเขาใหญ่ก่อนนะนี่ดิฉันมีโอกาสสัมภาษณ์คุณดำรงแต่ว่าเป็นการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์วันนี้ขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะคุณดำรงตามข่าวตอนนี้เนี่ยมองว่าเป็นยังไงคะเรื่องนี้สรุปมันจบหรือยังคือเรื่องนี้นะฮะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกประกอบกับเอกสารที่เราค้นเจอข้อตกลงต่างๆเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากไปยกเลิกระเบียบเดิมโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องไงท่านธรรมนัสก็ยังไม่มาช่วงนั้นน่ะท่านว่างอยู่ไอ้ปฏิรูปเนี่ยไม่มีใครดูแลเหลือว่าการกับท่านช่วยประภัสช่วงปี64-65ก็ว่างอยู่ไงก็ไปถือโอกาสยกเลิกระเบียบอันนี้ที่เขาปฏิบัติกันมา30 ปีวันที่19 ตุลาคมเนี่ยกรมป่าไม้สมัยนั้นท่านทิพย์ดีไพโรจน์เวียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศหมดยกให้ทั้งหมด30+6 ป่าเป็น36 ป่าว่าระเบียบที่ข้อปฏิบัติที่ปฏิรูปที่ดินต้องนำปฏิบัติคือ1ไม่เป็นที่ต้นน้ำลำธารใช่2ไม่เป็นที่อยู่ป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์ป่าพวกเขตทำล่า3ต้องไม่เป็นที่เกิน35 องศา4ต้องไม่เป็นที่ข้อผูกมัดสัญญาสัมปทานกรมป่าไม้ต่างๆเช่นปลูกสร้างสวนป่าพวกหมู่บ้านป่าไม้อะไรเขามีอยู่4 ข้อแต่ไอ้4 ข้อเนี่ยมัน1 ใน 5นั้นไอ้ข้อที่5คือให้ตั้งอนุกรรมการจังหวัดโดยผู้ว่าเป็นประธานและมีป่าไม้จังหวัดเป็นอนุกรรมการปฏิรูปที่ดินจะไปดำเนินการอะไรในพื้นที่มาจะต้องเข้าอนุจังหวัดก่อนให้ป่าไม้จังหวัดตรวจสอบว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมหรือไม่ถึงจะนำไปปฏิรูปได้คำสั่งที่คุณดำรงกำลังพูดคือคำสั่งฉบับนี้นะคะซึ่งลงนามโดยท่านอดีตอธิบดีกรมป่าไม้คือสมัยนั้นนะเดี๋ยวผมขอนิดหนึ่งนะเป็นการประชุมร่วมกันระหว่างปลัดกระทรวงเกษตรสหกรณ์สปก.และกรมป่าไม้หาข้อยุติและยุติแล้วอธิบดีไพโรจน์กรมป่าไม้ถึงออกสื่อเวียนผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศวันที่13 ตุลา 2533นี่นะก็ปฏิบัติกันมา30 กว่าปีไม่มีอะไรซึ่งมาเกิดเหตุการณ์เมื่อปี64ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินไปยกเลิกระเบียบอันนี้โดยไม่มีใครรู้เรื่องเลยก็เลยเป็นที่มาว่าอ้าวหน้างานมันเป็นป่าแล้วทำไมจึงไปออกเอกสารสิทธิ์ได้ก็คือบริเวณพื้นที่ข้อพิพาทตรงนั้นแหละบ้านเหวปากก้างท่านผู้ชมคะตำบลหมูสีปากช่องที่โคราชคือพัฒนาที่ดินเนี่ยก็ไปจำแนกประเภทที่ดินเขายึดถือตามไม่เกิน 35%กรมแผนที่ทหารก็ไปยึดระเบียบกรมพัฒนาที่ดินว่าอันเนี้ยพื้นที่ไม่เกิน 35%เขาก็ขีดในห้องแอร์นี่แหละไม่มีใครมาเดินดูประเทศ30 กว่าล้าน30 ล้านไร่หรอกก็ดูในห้องแอร์ขีดออกเฮ้ยนี่ไม่เกิน35ไม่เกินจะมาขีดออกแต่ไม่รู้ที่ตรงนี้เป็นป่าที่ตรงนี้เป็นป่าแต่สมัยนั้นมีร่องรอยทำกินเพราะเขาทำไม้มีสัมปทานไม้เขาใหญ่ปี2501-02ประมาณนั้นน่ะและชาวบ้านที่ไปทำไม้ก็ปลูกข้าวโพดมีร่องรอยทำกินพอหมดสัมปทานไม้ชาวบ้านก็ออกกรมป่าไม้ก็เข้าไปปลูกป่าปี2511เขาใหญ่ก็ประกาศทับพื้นที่ปลูกป่ามาถือเป็นกรมเดียวกันประกาศเป็นอุทยานเลยป่าสวนป่าที่ปลูกขึ้นมอบให้อุทยานก็เป็นพื้นที่แปลงใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และปี2511เนี่ยกรมป่าไม้แยกกรมเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานก็กลับมามอบพื้นที่ให้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวเหมือนกับว่าข้อพิพาทเองเนี่ยมันจะยุติได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะก็คือเดี๋ยวรอวันแมปทีเดียวในอีก2 เดือนข้างหน้าใช่ไหมคะคุณดำรงมองแบบนั้นไหมคือผมว่ายุติไม่ยุติมันฝืนไม่ได้หรอกวันนี้อยู่ๆคุณฝืนเอาจะตัดที่เขาใหญ่แล้วไปออกปฏิรูปดิน 35,000 ไร่แล้วให้ใครล่ะไปดูคุณให้รายชื่อที่ให้ชาวบ้านทั้งประเทศเขายอมรับไหมล่ะท่านธรรมนัสเองก็ไม่ยอมรับไงก็แจ้งจับดำเนินคดีปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาให้ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายไปดำเนินคดีก็ไปทำผิดระเบียบนี่ไงเราคือเอาแบบนี้ก่อนนะคะคือณตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็สั่งการว่าคณะกรรมการวันแมปเนี่ยต้องเคาะแผนที่ที่เป็นตรงกลางซึ่งในหลักการก็คือจะต้องเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นปฏิรูปที่ดินสปก.ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชฝั่งคุณชัยวัฒน์เนี่ยมาคุยกันซึ่งปัญหาก่อนหน้านี้คือทั้ง2 หน่วยงานถือแผนที่คนละฉบับถูกไหมคะ
ทีนี้มาคุยกันแล้วเคาะว่าตรงไหนเป็นแผนที่ป่าตรงไหนเป็นสปก.กันแน่แบบนั้นเนี่ยถ้าเคาะออกมาแล้วมันดันเป็นสปก.คุณดำรงคิดว่ามีโอกาสที่จะเกิดออกมาแบบนั้นไหมไม่มีเพราะอันนี้มีระเบียบใช้อยู่ระเบียบข้อปฏิบัติมันมีอยู่ก็คือต้องไม่เป็นป่าต้นน้ำลำธารไม่เป็นป่าอนุรักษ์พื้นที่เฉลี่ยความลาดชันไม่ต่ำกว่า35องศาแล้วก็ต้องไม่อยู่ในเงื่อนไขต่างๆคือกรมแผนที่ทหารเขาไม่เห็นเอกสารอันนี้คือกรมแผนที่ทหารเขาพูดไหมเขาพูดตามหลักฐานเอกสารราชการมีพระราชกาปฏิรูปที่ดินกรมทหารพูดไม่หมดนะไปบอกอันนี้เป็นสปก.เลยเพราะมีพระราชกิจการแล้วเขาใหญ่เขาก็มีพระราชกิจการเหมือนกันเป็นอุทยานกรมแผนที่ทหารจะต้องบอกมีพระราชกิจการทับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ต้องบอกอย่างนี้แต่ยังไม่ได้ไปบอกเป็นของใครแต่ไม่สามารถจะออกนำใจปฏิรูปที่ดินได้เพราะติดระเบียบข้อปฏิบัติอยู่4ข้อที่ปฏิรูปที่ดินจะต้องมอบคืนให้กรมอุทยานเข้าไปนี่ไงคือโอเคถ้าพูดแบบนี้เคลียร์แต่ถ้าจะมาบอกว่าเอาละจากการวัดของกรมแผนที่ทหารพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่สปก.อันนี้ไม่ถูกต้องพูดไม่หมดพูดครึ่งเดียวไม่ได้ไปวัดกรมแผนที่ทหารก็ไม่ได้ไปวัดแต่จำแนกตามพัฒนาที่ดินเขาจำแนกเป็นพื้นที่ปฏิรูปและปฏิรูปประกาศทับ 35,000 ไร่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นป่าและไม่รู้ข้อปฏิบัติระเบียบ4ข้อนี้เขาออกกันมาตั้งแต่2533ว่ายังไงข้อปฏิบัติปฏิรูปที่ดินน่ะเขาถึงย่อมอบป่าไป36ป่าทั่วประเทศค่ะก่อนหน้านี้เองที่ร้อยเอกธรรมนัสออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเรื่องนี้มันน่าจะจบแล้วแหละเพราะเอาละกรมแผนที่ทหารก็ชี้แล้วว่ามันเป็นที่สปก.แต่ว่าในมุมของท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็บอกว่าจากสภาพหน้างานเนาะมันเป็นป่านะคะช้างเดินออกมาด้วยดังนั้นเราเพิกถอนให้หมดตรงเนี้ยคุณดำรงมองยังไงคะก็ถูกรัฐมนตรีทำถูกถ้าดื้อดึงไปรัฐบาลจะพังผมบอกสปก.มันพังมาแล้วแค่แจกคนผิดเอาคนจนเอาแจกคนรวยก็ผิดรัฐบาลก็พังมาแล้วไอ้นี่หนักกว่านั้นอีกไปเอาพื้นที่อนุรักษ์มรดกโลกอุทยานแห่งชาติเป็นของคน60 ล้านคนไม่ใช่ของคน10 กว่าคนไม่มีใครเขายอมก็หรอกผมจะบอกให้หรือที่คุณชัยวัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้คุณจะมาจบแบบหล่อๆเนี่ยไม่ได้ต่อให้วันแมปออกมาแล้วมันหาข้อสรุปไม่ได้หรือที่สุดจะชี้ว่ามันเป็นพื้นที่สปก.ก็จะไปจบกันในชั้นศาลผมจะบอกนะคุณชัยวัฒน์เนี่ยเขามีมาตรา35พรบอุทยานแห่งชาติปี2562ใหม่ของเดิมมาตรา22ผมเป็นทิบดีครับทับลานเนี่ยเขามีกฎหมายคุ้มครองอุทยานแห่งชาติถ้ามีสิ่งแปลกปลอมสิ่งก่อสร้างสิ่งอะไรเข้ามาเลยให้อำนาจหัวหน้าอุทยานทุบรื้อถอนทำลายให้เหมือนสภาพเดิมได้ทั้งหมดผมโดนฟ้อง10 กว่าคดีทำลายทรัพย์สินทุบเทิบหนักกว่านี้อีกก็เลยทำให้คุณชัยวัฒน์มั่นใจที่จะเดินหน้าเขาผ่านมาเยอะเขาโดนทุบเทิบต่อสู้มาเยอะกฎหมายข้อกฎหมายก็มีไอ้อย่างเงี้ยพูดเป็นในไทยก็จะฟ้องแก้เกี้ยวกันนั่นแหละไปแจ้งจับคุณชัยวัฒน์แก้เกี้ยวไปงั้นเองคือข่าวเรื่องนี้มันก็แตกแขนงไปเยอะเหมือนกันนะคะคุณดำรงถึงขนาดมีการออกมาบอกว่ามันเป็นเรื่องการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐนี่แหละงัดกันเองระหว่างเจ้ากระทรวงทรัพย์กับเจ้ากระทรวงเกษตรแล้วคุณดำรงนี่แหละเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านอยากจะชี้แจงยังไงไหมคะผมจะได้ฟังเรื่องนี้ไม่เกี่ยวการเมืองเลยผมรู้จักท่านพลเอกประวิตรไม่รู้จักป่าร้อยต่อจังหวัดตอนผมไปทิบดีทำงานร่วมมาท่านพัชวาฒผมก็รู้จักแต่หลังจากผมเล่นการเมืองไปแล้วจบไปแล้วผมไม่เคยไปพบท่านและไม่เคยไปติดต่อและท่านก็ไม่เคยมาแต่งตั้งอะไรผมเลยเขาแต่งตั้งท่านยาเนติธรรมกุลเป็นที่ปรึกษาอดีตทิบดีกรมอุทยานไม่เกี่ยวกับผมคุณสนธิไปพูดทำให้ผมเสียหายแต่ผมก็ไม่อยากจะฟ้องร้องอะไรหรอกที่ไปพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้สเปะสปะหมดมั่วไปหมดผมก็ไม่ติดใจนะเขาจะพูดอะไรก็อยากเขาพูดไปว่าผมเป็นที่ปรึกษาท่านธรวาสมากอะไรมากเหมือนผมเนี่ยไปเข้าข้างคุณชัยวัฒน์เป็นลูกพี่เก่าไปท้าความคนกี่ล้าน99%เขาสนับสนุนเอาเขาใหญ่คืนผมรู้สึกจะมีคุณสนธิเนี่ยไปพูดลักษณะไหนผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ดูรายการเห็นคนมาเล่าให้ฟังก็แล้วแต่ผมไม่ติดใจจะไปพูดแล้วก็เรื่องของเขาไปคือยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่จะเป็นการเมืองเนี่ยข่าวลือว่าร้อยเอกธรรมนัสกับท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทขบเหลี่ยมกันอันนี้จริงไหมคะไม่จริงอ่ะท่านธรรมนัสอ่ะจริงๆลึกๆก็คือลูกน้องท่านพัชรวาทนั่นแหละเคารพเป็นพี่เป็นน้องไม่มีหรอกผมก็รู้จักทั้งสองคนท่านธรรมนัสผมก็สนิทท่านพัชรวาทผมก็รู้จักไม่มีหรอกโอ้โหจะไปทะเลาะกันเขาเป็นเหมือนนายกับลูกน้องอ่ะ
เคารพนับถือกันไม่มีหรอกแสดงว่าปัญหาภายในพลังประชารัฐไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่น่ามีด้วยคือมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยเพราะธรรมนัสก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรสมัยนั้นในปี64อะไรนั่นเขาจะมามันลักไก่มันช่องว่างร้อยต่อก็ไม่สู้ไปสอบเอาว่าการกับช่วยประพัฒน์2 คนท่านเฉลิมชัยว่าการประพัฒน์ใครดูแลล่ะสปก.ช่วงนั้นใครรับผิดชอบล่ะต้องไปดูร้อยต่อท่านธรรมนัสไม่ได้เกี่ยวข้องช่วงนั้นอันนี้ก็ต้องแฟร์กับร้อยเอกธรรมนัสใช่แต่คนวงในเนี่ยเขาก็แบบคิดกันว่าเป็นการรับงานมาเพื่อที่จะแบบที่จะเขาเรียกว่าอะไรที่จะทำให้มันเกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทหรือเปล่าคะไม่มีหรอกคนเปิดศึกคือคุณชัยวัฒน์เริ่มต้นมาไม่ใช่ท่านธรรมนัสนะตรงนี้นะคุณชัยวัฒน์ไปพบหมุดสปก.มาเรื่องถึงแดงขึ้นมางั้นถ้าคุณชัยวัฒน์ไม่ไปจับเรื่องนี้ใครจะแดงขึ้นไหมไม่มีรู้เรื่องหรอกหมุดสปก.จริงจริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดจากคุณชัยวัฒน์ไปพบหมุดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผมต้องชมเชยเขาคุณชยาเนี่ยเขาไปตรวจเจอแล้วมีเรื่องมีราวเขาไม่ยอมถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ยอมไปแล้วไม่ใช่การรับงานมาเพื่อที่จะแบบทำให้เกิดกระแสข่าวที่มันเป็นข้อพิพาทและที่สุดแล้วเนี่ยพอพลังประชารัฐดูมีประเด็นดราม่าก็นำไปสู่การปรับครม.แบบนี้เป็นไปได้ไหมคะไม่เกี่ยวคุณธรรมทัศน์ไปได้พูดไม่ใช่เป็นคนสั่งการคุณธรรมทัศน์ระหว่างนั้นคุณธรรมทัศน์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่อยู่ในช่วงรับผิดชอบอันนี้อย่างนั้นเขาจะไปแจ้งจับลูกน้องเขาทำไมถ้าเขาเป็นคนสั่งการให้สปก.ไปดำเนินการเรื่องนี้พวกเขานะเขาจะแก้จ้างจับไหมวันนี้เขาสั่งให้ดำเนินคดีหมายถึงฝั่งแบบที่ไม่ใช่ฝั่งร้อยเอกธรรมนัสนี่นะไม่ได้หมายถึงว่าฝั่งร้อยเอกธรรมนัสสั่งแต่แบบอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ท่านให้ที่ปรึกษารัฐมนตรีไปแจ้งดำเนินคดีปฏิรูปที่ดินจังหวัดพร้อมพวกอีก4-5 คนแสดงว่าท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ไงแต่หมายถึงที่อันนี้เขาซุบซิบกันดิฉันรับบทชาวบ้านนะคะฝั่งบ้านป่ารอยต่อเนี่ยสั่งมาหรือเปล่าแล้วก็แบบต้องการที่จะสกัดร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่าโอ้ไม่มียิ่งนั่นเคารพใหญ่ผู้กองธรรมนัสยิ่งเคารพพี่ป้อมเหมือนพ่อบังเกิดเกล้าเลยก็ว่าได้ไม่มีหรอกกับการที่ร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะคะที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเอาละในเมื่อตอนนี้เนี่ยกรมแผนที่ทหารชี้แล้วว่าตรงนี้มันเป็นที่สปก.มันชัดเจนแล้วเนาะเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าสปก.กับอุทยานเนี่ยถือแผนที่คนละฉบับดังนั้นเนี่ยในฝั่งของกระทรวงเกษตรนะคะส่วนของสปก.เองเราจะคืนพื้นที่ที่เป็นประเด็นข้อพิพาทเนี่ยเราจะเพิกถอนให้หมดนะคะเรื่องมันก็เหมือนจะจบแต่ในมุมของคุณชัยวัฒน์บอกถ้ารัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์หล่อๆแบบนี้ไม่ได้เรื่องนี้ต้องมีคนผิดคุณดำรงมองยังไงคะจะเห็นด้วยนะก็ต้องดำเนินคดีปฏิรูปคุณจะไปถอนได้ไงปฏิรูปที่ดินจังหวัดเนี่ยคุณไปเลิกระเบียบเขาได้ยังไงล่ะแสดงว่าที่ร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์แบบนั้นเนี่ยในมุมคุณดำรงไม่เห็นด้วยกับที่ท่านให้สัมภาษณ์ผมไม่รู้ท่านให้สัมภาษณ์ยังไงนะท่านพูดยังไงผมก็ไม่รู้แต่ท่านไม่ได้บอกสัมภาษณ์ไม่ให้จับไม่เจอท่านไม่ได้พูดท่านอยากจะให้จบแล้วเอาเป็นแนวบัฟเฟอร์กันชนอันไหนที่อยู่ในอุทยานเนี่ยเลิกหมดทั่วประเทศผมก็บอกอันนี้เป็นบุญคุณทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่านพัชวาทท่านธรรมนัสเป็นบทตัวอย่างและเป็นมาตรฐานต่อไปอนาคตสปก.ในพื้นที่อนุรักษ์ตามระเบียบอันนี้แช่เลยต่อไปนี้ป่าอุทยานแห่งชาติต่างๆสงบนิ่งหมดเพราะระเบียบใช้มันไม่มีคนไหนกล้าแล้วคือในมุมนี้ชื่นชมร้อยเอกธรรมนัสที่กล้าประกาศออกมารวมทั้งท่านพัชวาทด้วยร่วมมือกันให้ยกเลิกทั้งหมดและเป็นแนวบรรทัดฐานเป็นไม่เฉพาะจุดนี้นะทั่วประเทศอุทยานทั่วประเทศเขตรักษาก็เข้าระเบียบนี้พอดีนะที่ปฏิบัติกันมา30 ปีไงคุณดำรงคะที่ฉันถามเป็นความรู้ในกรณีที่ก่อนหน้านี้ที่ปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสเนาะคุณธนดลเนี่ยมีไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ที่เอาหมุดไปปักว่าคุณทำเกินหน้าที่หรือเปล่าแล้วตอนนี้กรมแผนที่ทหารเนี่ยชี้ว่าพื้นที่ที่เป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นพื้นที่สปก.ตรงนั้นเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ที่ถูกแจ้งความเนี่ยก็จะถือว่าไม่ผิดไหมคะใครนะพื้นที่คือผิดดิก็ยังผิดอยู่ใช่ไหมคุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี่กันแล้วคือต่อให้มันเป็นสปก.ก็ผิดดิระเบียบนี่คุณไม่ปฏิบัติมันเป็นป่าต้นน้ำมันเป็นป่าไม้มีพ่อปลูกพันธุ์ปลูกป่าผูกพันสัญญาเข้าใจไหมล่ะเป็นที่อนุรักษ์ตามกฎหมายอุทยานแห่งชาติคุณไม่ปฏิบัติตามระเบียบนี่คือไม่สำคัญว่าในแผนที่เนี่ยจะชี้ว่าเป็นสปก.หรือเปล่าแต่ถ้าหน้างานมันเป็นป่าเนี่ยคุณออกโฉนดไม่ได้เอกสารสิทธิ์ไม่ได้กรมอุทยานเนี่ยเขายังไม่มีมติเพิกถอนพระราชกฤษฎีกาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขายังรักษากฎหมายผมจับทับลานไม่ยิ่งกว่านี้เหรอทับลานเนี่ยไม่มีต้นไม้เป็นที่โล้นทำกินของชาวบ้านยากจนแต่อยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลานผมก็จับสปก.ด้วยดำเนินคดียังสู้กันอยู่ทุกวันนี้
คุณผู้ชมเนี่ยครับไปที่ปากช่องกันก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้นักข่าวของเราคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยเนี่ยไปประจำการอยู่ที่นั่นนะครับไปดูความคืบหน้ากรณีสปก.นั้นออกเอกสารสิทธิ์ทับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่าสุดนั้นมีความคืบหน้านะครับที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพาเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานและก็ราษฎรผู้ครอบครองที่สปก.ที่ออกโดยมิชอบเนี่ยไปชี้จุดครอบครองที่ดินจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบความผิดปกติตั้งแต่การยื่นขอเอกสารครอบครองสปก.โดยเลขารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแย้มว่ามีข้อมูลเชิงลึกว่ามีนายทุนรายใหญ่อยู่เบื้องหลังความเป็นมาเป็นไปอย่างไรไปติดตามจากคุณพดุงศิลป์ศรีชัยโยครับขอบคุณครับผมพาคุณผู้ชมมาชมพื้นที่ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่านะครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของบ้านกุดหินนะครับตำบลบ้านกุดคล้าเขาวังหินหมู่5ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพาคุณผู้ชมมาดูปฏิบัติการที่นำโดยคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาดูหมุดปริศนาซึ่งเป็นหมุดของสปก.ว่าน่าจะมีการออกสปก.ออกหมุดโดยมิชอบนะครับพื้นที่บริเวณสภาพโดยรอบเมื่อกี้ที่ผมเดินมากับทางทีมงานของคุณธนดลแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปทนะฮะเป็นพื้นที่เชิงเขาคุณผู้ชมนะฮะสภาพโดยรอบเนี่ยจะเป็นป่ามีต้นหญ้าคามีไม่น่าเชื่อว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการออกสปก.ได้นะฮะนี่เป็นพื้นที่เชิงเขานะฮะกว่าผมจะมายืนมาตรงจุดนี้ก็ต้องข้ามลำน้ำลำตะคอนะครับมีการปีนขึ้นมาทางก้อนหินด้วยนะฮะเพื่อที่จะมาดูหมุดที่คุณธนดลนำชี้อยู่นะครับเป็นหมุดการออกสปก.โดยมิชอบมีผู้ครอบครองเอกสารสปก.คุณธนดลบอกว่าเป็นอักษรย่ออ่านะครับเดี๋ยวจะไปชมไปสอบถามรายละเอียดกับคุณธนดลล่าสุดเลยว่าพื้นที่สปก.ตรงจุดนี้ปัญหาของการออกคืออะไรตามผมมาครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโทษทีให้รอนานก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้ในความรู้สึกของทางพี่ธนดลในฐานะประชาชนคนหนึ่งมันควรต้องออกเอกสารสิทธิ์ทำกินใดๆได้บ้างไหมฮะเอาตรงนี้ก่อนเลยคือจริงๆแล้วถ้าพื้นที่ตรงนี้นะครับพิสูจน์ได้ว่าเป็นพื้นที่ตามกฤษฎีกาเป็นเขตของสปก.จริงเนี่ยนะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรกรรมและประชาชนเข้าทำประโยชน์จริงๆเราก็ควรที่จะจัดสรรที่ดินดังกล่าวให้กับประชาชนแต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเขตของสปก.หรือไม่แล้วประชาชนได้เข้าการทำเกษตรกรรมหรือไม่เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะออกจุดนี้ย้อนไปนิดนึงเราเจอหมุดสปก.ตรงจุดนี้ครับมันออกได้ยังไงเพราะข้างหลังมันเป็นภูเขาสูงชันแล้วข้างหน้ามีแนวลำธารลำตะคองอยู่ทำไมถึงออกตรงนี้ได้มันพบความผิดปกติตรงไหนฮะการออกตรงนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ออกเมื่อเดือนสิงหาวันที่7สิงหาปี2566นะครับไม่ได้ออกตามปัจจุบันออกมาแล้วฮะเกือบประมาณนัก 7-8 เดือนแล้วนะครับที่เห็นเนี่ยการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ไปออกรางวัลเนี่ยคุณจะต้องดูกฎระเบียบก่อนไอ้กฎระเบียบเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ให้ทำการเกษตรกรรมได้เช่นห้วยหนองคลองบึงพื้นที่เขาเป็นสภาพเป็นป่าเนี่ยเราจะไม่จัดสรรอยู่แล้วแต่สภาพอย่างที่ท่านเห็นนะท่านเห็นหินไหมครับท่านเห็นภูเขาไหมครับท่านเห็นป่านะครับตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินปี2564ไม่สามารถจัดสรรที่ดินดังกล่าวให้กับเกษตรกรได้อยู่แล้วมีการตั้งข้อสังเกตว่าการออกสปก.อยู่ในช่วงประมาณของเดือนที่ช่วงประมาณปีที่แล้วที่ท่านทำที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังไม่ได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐมนตรีท่านเก่าหรือรัฐบาลท่านเก่าเป็นคนไม่ดีหรือบริหารงานไม่ดีนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุญญากาศที่ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาลใช้เกิดขึ้นเมื่อกี้ที่คุยกันเห็นทางคุณธนดลบอกว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีอักษรย่ออ่างที่ครอบครองที่สปก.ตรงนี้หลักฐานที่มีอยู่จนถึงเวลานี้และข้างหน้านี่น่าจะนำพาไปสู่การดำเนินคดีอะไรได้บ้างไหมฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าก่อนที่เราจะได้ลงพื้นที่นะครับเรามีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปปนะครับแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่ปปทนะครับก็คือเข้ามาดูเนี่ยเนื่องจากตัวของผมได้รับมอบหมายจากท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับให้เข้าไปร้องเรียนตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สปก.นครราชสีมาว่าอย่างเงี้ยเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่แต่เราตรวจสอบทั้งเอกสารแล้วนะครับเอกสารเนี่ยไม่เป็นความจริงเลยแล้วก็เราก็มีพยานบุคคลนะครับที่ตอนนี้อยู่ที่สภ.หมูสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับในการสอบสวนในวันนี้ช่วงบ่ายต่อไปครับบริเวณนี้ยังมีหมุดปริศนา
อีกไหมฮะบริเวณเนี้ยคือตามที่เห็นนะครับตามที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นหมุดดังกล่าวก็ทั้งหมด29ไร่2งาน47ตารางวานะครับประมาณนี้นะครับที่เห็นนี่ก็หมุดก็ตามนี้เลยครับก็คือสปก.มีการปักหมุดทั้งหมดเนี่ย29ไร่ใช่ครับ2งาน47ตารางซึ่งเป็นข้างหลังคือเป็นภูเขาอันตรงนี้คือภูเขาภูเขาก็คืออยู่ข้างหลังเรารอบภูเขาแต่เดิมที่นี้เป็นที่ของหน่วยงานใดดูแลคือที่สปก.สามารถจัดสรรได้สปก.เข้าใจว่าเป็นที่ของสปก.แต่ภูเขาเนี่ยดูแลโดยกรมป่าไม้ครับก็คือมีการทับซ้อนกันไอ้ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบว่าเพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่เหมือนบ้านเหวปากั้งอันนี้เป็นพื้นที่ที่ระหว่างสปก.ติดกับกรมป่าไม้ครับโอเคขอบคุณมากครับคุณธนดลครับอันนี้ก็คือเป็นหมุดนะฮะหมุดอันนี้คือจะเขียนว่าสปก30ที่ธนดลอธิบายให้ผมฟังหน่อยตัวเลขอันนี้บ่งบอกอะไรได้บ้างคือหมุดสปก.เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอันนี้เป็นหมุดเนี้ยเราก็จะอยู่ในการรังวัดแล้วภาพถ่ายว่าตรงนี้มันมีจุดอะไรบ้างแล้วก็จะมีหมายเลขนะครับก็คือตัวเลขคือตรงกับตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับนี่ครับเป็นสุดท้ายเลยใช่ไหมอันนี้สุดท้ายเลยอันนี้ก็จะมองเป็นจุดสุดท้ายหรือจุดเริ่มต้นก็แล้วแต่ตรงนี้มองได้ครับคือหมุดตรงกับเอกสารสิทธิ์จริงแต่ออกผิดกฎระเบียบแต่ที่มาอาจจะโดยมิชอบครับครับโอเคขอบคุณมากครับคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่นำโดยคุณธนดล สุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรแล้วก็เจ้าหน้าที่ของตำรวจปป.จากสอบสวนกลางปปท.ลงพื้นที่หลังจากที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับพาสื่อมวลชนเนี่ยมาดูตั้งแต่ช่วงเมื่อสักเกือบ2สัปดาห์สัก 7-8 วันที่แล้วนะฮะจากนั้นก็เป็นหน่วยงานของทางคุณธนดลเนี่ยได้ลงมาก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณช่วงสายๆนะครับทางทีมงานคุณธนดลเนี่ยก็ได้พาเจ้าหน้าที่ปป.เนี่ยไปลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ของบ้านเหวปากั้งนะครับอยู่ตรงไปทางพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่มีการออกเอกสารสิทธิ์สปก.เป็นปริศนาครับแต่ตรงจุดนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มีราษฎรเนี่ยมายืนยันแล้วก็ราษฎรเนี่ยพามาชี้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจากการที่ตรวจสอบแล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าเรียกว่าเป็นกลับมาเป็นพื้นที่ป่าโดยสมบูรณ์นะครับมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานรวมไปถึงราษฎรที่ครอบครองก็ยืนยันนะครับว่ามีสัตว์ป่ามีช้างลงมาอาศัยอยู่ลงมาอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ซึ่งน่าจะภาพเนี่ยน่าจะปรากฏไปเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ก่อนที่ทางคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเนี่ยได้พาสื่อมวลชนมาลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะซึ่งจากนี้เดี๋ยวในช่วงบ่ายทางคุณธนดลแล้วก็เจ้าที่ปปป.ก็จะนำตัวราษฎรที่มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่สปก.ทั้งจุดเหวปากั้งแล้วก็จุดนี้นะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าไอ้โม่งตัวอักษรย่ออ่างที่คุณธนดลอ้างถึงเป็นใครแล้วก็จะมีการสอบปากคำมีเจ้าหน้าที่ปปป.เนี่ยมาทำการสอบปากคำที่สภ.หมูศรีในช่วงประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไปซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับขอบคุณคุณพดุงศิลป์ศรีชโยนะครับที่ลงพื้นที่ไปนะเพื่อที่จะไปติดตามรายละเอียดต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ที่เรียกว่าคนไทยนั้นกำลังให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับกับเรื่องของสปก.ครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้แหละค่ะที่มีการประชุมกันระหว่างคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมไปถึงคณะกรรมาธิการเรื่องของกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาติไทยเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีการพูดคุยกันในหลายภาคส่วนแต่ประเด็นเรื่องหนึ่งเนี่ยที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการที่ดินเนี่ยเขามีการสอบถามประเด็นเรื่องของการทุจริตหรือว่าข้อมูลที่ได้มาจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนมือแล้วก็มีการใช้ที่ดินผิดประเภทรวมถึงเรื่องของการทุจริตขณะเดียวกันเนี่ยยังชี้ได้ว่าวันนี้ที่ดินเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของเกษตรกรเพราะว่ามันมีกระบวนการทุจริตทำให้ที่ดินนั้นไม่ตกไปถึงมือของเกษตรกรถือเป็นปัญหาใหญ่จึงตั้งคำถามไปถึงสปก.นะคะว่าจะมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างไรจะมีวิธีในการป้องกันอย่างไรบ้างเหมือนกับที่คุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะก็ชี้แจงว่าวันนี้ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของแผนที่เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าใครผิดกฎหมาย
หรือว่าใครผิดระเบียบถ้าผิดระเบียบก็แค่ว่ากล่าวตักเตือนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่สปก.แล้วเขาสามารถดำเนินการได้อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ไปรังวัดพื้นที่ป่าผิดระเบียบไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ก็ต้องดูว่าถ้ามันอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วผิดกฎหมายแบบนี้เจ้าหน้าที่รัฐต้องถูกดำเนินคดีส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูว่ากฤษฎีกาว่าเขาเคยมีการระบุเรื่องของเขตแดนอย่างไรบ้างถ้าประเด็นหลังจากนี้ไม่จบคงจะต้องไปจบในชั้นศาลต่อไปอีกประเด็นเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเรื่องของรายชื่อบุคคลที่รับสปก.แล้วปรากฏว่าไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย10 รายพบว่าเป็นบุคคลที่มาจากหลายอำเภอและไม่ได้อยู่ในพื้นที่อย่างเช่นอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเขตปทุมวันกรุงเทพเขตประเวศเขตสวนหลวงเขตมีนบุรีอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีจังหวัดลำปางจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็จังหวัดบึงกาฬประเด็นเรื่องนี้แหละค่ะที่ต้องมีการตรวจสอบว่าได้ที่ดินของสปก.มาได้อย่างไรครับนอกจากนั้นเนี่ยคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรเองเนี่ยครับก็ยังพูดถึงเรื่องของกรณีที่สปก.เนี่ยไปแจ้งความเอาผิดคุณชัยวัฒน์ที่ไปถอนหมุดสปก.4-01ที่เขาใหญ่คุณชัยวัฒน์บอกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วซึ่งเป็นข้อดีนะเขายืนยันว่าเป็นหลักสปก.และเราไม่ต้องไปพิสูจน์เพราะปกติเราจะนำหลักสปก.ไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบว่าหลักมาจากไหนซื้อล็อตไหนใครเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างและใครเป็นผู้รับแต่เมื่อเขาได้บอกว่าเป็นหลักของเขาและเขาได้มาแจ้งความดำเนินคดีกับตนเนี่ยตนไม่ได้กังวลเพราะจะได้มั่นใจว่ามันเป็นหลักของสปก.จริงๆที่มี2 หลักที่ชี้แจงไปเมื่อวานนี้เนี่ยครับก็ฟังดูแล้วทำให้ไม่มั่นใจว่าหลักสปก.เนี่ยสามารถถือได้หรือใส่ถุงหิ้วไปที่ไหนอยากปักก็ปักใช่หรือไม่คุณชัยวัฒน์บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากถามไปที่คุณวัฒนามังสิสารรองเลขาธิการสปก.เนี่ยว่าแผนงานสปก.เนี่ยในการออกไปรังวัดหรือการปักหลักต้องใช้แผนงานแผนเงินในการขนหลักไปปักให้กับชุมชนและต้องมีช่างรังวัดไปปักรวมถึงต้องมีแผนการดำเนินงานส่งผลงานด้วยท่านไม่ได้จ้างคนหรือมีแผนงานไปหรือให้คนหิ้วถุงสปก.เนี่ยไปปักตามใจชอบใช่หรือไม่ซึ่งในระบบราชการไม่สามารถทำได้ดังนั้นจึงต้องให้ความชัดเจนกับสังคมนักข่าวก็ถามว่ากรมอุทยานและกรมแผนที่ทหารยังถกเถียงถึงเส้นแผนที่ใช่หรือไม่คุณชัยวัฒน์บอกว่าใช่โดยเรื่องแผนที่กรมแผนที่ทหารพยายามจะโชว์ร่องรอยเพื่อให้เห็นแผนที่ย้อนหลังตั้งแต่ปี 2496 ซึ่งเราได้อธิบายตามแผนที่ที่เป็นตารางล็อกๆคือสวนป่าไม่ใช่ที่ให้ชาวบ้านเข้าไปทำกินตรงนี้เคลียร์และจบไปแล้วส่วนแนวเขตที่อ้างอิงหมุดเขายอมรับว่าเขาไม่ได้ยึดหมุดแต่ยึดจากฟิลบุ๊กข้างเคียงว่ามีร่องห้วยยาวหลาย10 กิโลเมตรสุดท้ายจบที่ตนได้ร้องขอกับคณะกรรมการเพื่อขอให้สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานสปก.กรมแผนที่ทหารกรมพัฒนาที่ดินฝ่ายปกครองลงไปรังวัดพร้อมกันในระบบที่เชื่อถือและยอมรับกันได้คุณชัยวัฒน์บอกว่าฉะนั้นแผนที่เดินหน้าต่อไปเนี่ยครับจะไม่คุยเรื่องแผนที่ทหารแล้วถ้าตนยอมรับได้ก็จะไม่มีไปถึงศาลปกครองหรือว่าฟ้องต่อไปถ้าลงในแผนที่และตนยอมรับก็จบซึ่งวันนี้ได้เห็นความคืบหน้าเห็นแววแล้วว่าจะจบแบบไหนอย่างไรการลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยตนจะลงพื้นที่ด้วยตัวเองรวมถึงมีฝ่ายปกครองร่วมลงพื้นที่ด้วยจะได้มีพยานยืนยันแนวเส้นเดิมเส้นทางที่ถูกต้องเป็นเส้นไหนแบบไหนที่ยอมรับและไม่ยอมรับโดยต้องยึดจากวิทยาศาสตร์คือยึดจากหมุดแผนที่กรมทหารโยงมาในแนวของพระราชกฤษฎีกาต้องมีเส้นสมมุติ1 เส้นและจะจบเส้นใดเส้นหนึ่งไม่ใช่เดินทางฟิลบุ๊กแล้วยึดร่องเขาร่องห้วยมาฉะนั้นการลงพื้นที่ครั้งหน้าจะเป็นการลงพื้นที่ร่วมกันเป็นข้อตกลงการทำงานร่วมกันไม่มีความขัดแย้งทุกคนหวังดีต่อประเทศชาติเชื่อว่าไปด้วยกันได้อย่างแน่นอน แม่จังหวะมันก็ดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้6 มีนาคมเขาสถาปนาสำนักงานสปก.ครบรอบ49 ปีนะครับที่เราอ่านกันเนี่ยนี่คือระดับของผู้ปฏิบัติการระดับของผู้ที่กำลังจะชนกันระหว่างคุณชัยวัฒน์จากกรมอุทยานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสปก.รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารที่จะต้องเข้าไปทำแผนที่ทหารแต่ถ้าระดับบนขึ้นไปนะ เมื่อวานนี้นะครับคุณประยูนอินทร์สกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขามีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อหาทางออกกรณีพิพาทแนวเขตที่ดินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่แหละครับพอประชุมหารือระหว่างปลัดกระทรวงเกษตรระหว่างคุณวิณโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการของสปก.คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพย์และอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเสร็จเรียบร้อยเขาก็ออกมาแถลงกันอย่างนี้ครับเขาบอกว่าที่ประชุมเห็นพ้องร่วมกันนะครับ มีข้อตกลงคือ
ประเด็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่2กระทรวงตกลงกันให้นำเข้าสู่การพิจารณาเรื่องแนวเขตที่ดินที่คณะกรรมการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตราส่วน1/4,000หรือว่า one map ที่ผ่านความเห็นจากคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติแล้วหรือคณะอนุกรรมการที่มีการแต่งตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาแนวเขตที่ดินเรื่องแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จใน2 เดือนทั้งกรมอุทยานและสปก.มอบหมายเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตัดสินใจเข้าร่วมคณะอนุกรรมการดังกล่าวแล้วก็เสนอสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติพิจารณาเพื่อหาข้อยุติต่อไปข้อแรกก่อนเอาเขาใหญ่ก่อน2 กระทรวงเขามีการจัดตั้งอนุกรรมการแต่ละกระทรวงส่งคนที่ตัดสินใจได้เข้ามีเวลา2 เดือนครับ 2. กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจะต้องจัดส่งข้อมูลแผนที่ในรูปของเชฟไฟล์แสดงพื้นที่ที่คาดว่าจะมีการทับซ้อนพื้นที่ที่ควรแก้ปัญหาการอยู่อาศัยหรือทำกินหรือควรสงวนไว้ตามหลักวิชาการทางทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าพื้นที่เตรียมการประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายและพื้นที่แนวป่ากันชนรวมทั้งพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การจัดที่ดินให้ราษฎรตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่26 พฤศจิกายน 2561 เรื่องพื้นที่เป้าหมายและกรอบมาตรการแก้ไขการอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าไม้ทุกประเภทเฉพาะพื้นที่ส่วนที่คาดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับสปก.ให้แก่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคือถ้าคุณเมื่อกี้ทุกหน่วยเลยกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลให้คุณส่งเชฟไฟล์พื้นที่ที่คาดว่าจะทั้งทับซ้อนพื้นที่ที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยหรือพื้นที่ควรสงวนไว้พื้นที่เตรียมประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ให้กับสปก.ครับคุณจะต้องส่งให้กับสปก.พิจารณาแก้ไขหรืออนุรักษ์ไว้โดยไม่จัดสรรภายใน30 วันข้อ 3. ให้ความร่วมมือกับสปก.ในการแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาแนวเขตจัดที่ดินให้เกษตรกรกรณีเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยจัดให้แก่บุคคลใดตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในแต่ละจังหวัดโดยมีผู้แทนหน่วยงานกำกับดูแลที่ดินที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันและ 4. กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและสปก.ให้แต่ละหน่วยงานแต่งตั้งคณะทำงานแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งสนับสนุนจัดที่ดินให้ประชาชนอย่างยั่งยืนนะฟังแล้วอุ่นใจขึ้นหรือกลัวมากกว่าเดิมมันก็เป็น3 แนวทางที่มีการพูดคุยไงการทำไมฟังแล้วกลัวมากกว่าเดิมนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ